สวัสดีค่ะวันนี้แม่หนูก็จะมาทำผัดถั่วยาวนะคะถั่วฝักยาวอันนี้หอมหัวแดงนะคะอันนี้อันนี้ใบกระไทยเลมอนกราสตะไคร้อันนี้ใบกะเพราค่ะ ginger อันนี้ค่ะ ginger ขิง ขิงค่ะขิง